มื่อนี้มาทะเลได้จ้าพาลูกมาเล่นน้ำคนเยอะเยอะมื่อนี้ฝั่งนี้เยอะกว่าตรงทางเดินในข่าวเยอะเยอะทางเดินลงมาจากทะเล